ลต์ไหลไปที่สวิตช์แล้วเข้าทรานสฟอร์เมอร์เพื่อลดแรงดันโดยผ่านไดโอด2ตัวต่อแบบฟูลเวฟคาปาซิเตอร์25โวลต์ 2,200 ไมโครฟาราดตัวต้านทาน 1.2 k โอห์มและ LED เมื่อไฟไหลครบวงจร LED จะติดแรงดันที่ออกจากวงจร Power Supply ผ่านตัวต้านทาน 4.7 โอห์ม2ตัวต่อแบบอนุกรมไฟไปเลี้ยงขาที่ C ทรานซิสเตอร์เบอร์ 2SC5200 และไฟไหลผ่านตัวต้านทาน 680 โอห์มเข้าไปที่ขา B ออกที่ E แล้วลงกาวไฟที่ไหลผ่านตัวต้านทาน 4.7 โอห์มเข้าตัวคาปาซิเตอร์ 25 โวลต์ 4,700 ไมโครฟาราดไฟไหลเข้าลำโพงขั้วบวกออกลบไฟไหลลงกาวสัญญาณเข้าอินพุตจะผ่านวอลลุ่ม 10 k โอห์มเพื่อทำหน้าที่ควบคุมสัญญาณอินพุตสัญญาณเข้าคาปาซิเตอร์ 25 โวลต์ 220 ไมโครฟาราดแล้วมาเข้าทรานซิสเตอร์เพื่อทำหน้าที่ขยายสัญญาณแล้วส่งออกลำโพงให้ดังขึ้น